ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล วัดนาปากโพสิ่งสำคัญที่พระองค์ตรัสไว้ที่ทำให้เราต้องตระหนักว่าเราต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้คือพระสูตรที่พระองค์ตรัสถึงการที่สัตว์ท่องเที่ยวอยู่ในคติทั้ง5เนี่ยมันจะอยู่ใน3คติข้างล่างมากกว่า2คติข้างบนคติที่เที่ยวไปของสัตว์เนี่ยมันจะมี5แค่นั้นคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาภพที่ได้ยากที่สุดคือภพมนุษย์นานๆเนี่ยพวกเราจะได้พบมนุษย์สักครั้งหนึ่งนานขนาดไหนพระองค์บอกนานเท่ากับการเกิดขึ้นของอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระเจ้าเกิดครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งปัญหาคือระหว่างนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าบอก3คติข้างล่างเป็นส่วนมากและทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับอย่างเนี้ยอย่างไม่มีที่จบเทวดาก็นานๆทีแต่มนุษย์เนี่ยนานกว่าจะสลับเป็นเทวดาบ้างก็บางครั้งบางคราวโดยพระองค์จะใช้การเปรียบเทียบดินพระศาสดาเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมานิดนึงแล้วก็ถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้กับดินปลายเล็บพระองค์กำลังเทียบคำว่ามากกับน้อยแล้วพระองค์ก็ไล่ทุกคติเลยตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาว่าสัตว์ที่อยู่ในภพเนี่ยทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยมันไปไหนกันบ้างเพราะพระองค์เนี่ยมีพุทธจักขุที่มองเห็นทั้งหมดดังนั้นพระองค์ก็จะบอกเลยว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์เนี่ยมีน้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้เทวดาก็ไม่รอดเพราะเทวดาทุกชั้นมีอายุไขหมดเหมือนมนุษย์มีอายุไขเทวดาก็ต้องแก่เจ็บตายเหมือนกันมนุษย์ตรัสเหมือนกันเลยมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้มนุษย์เนี่ยตรัส3รอบกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานแล้วก็นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากเท่าดินมหาปฐพีส่วนได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนี่คือปริมาณที่พระองค์เห็นดังนั้นเราก็จะเห็นว่าเราจะมีโอกาสเป็นเศษดินปลายเล็บบ้างไหมน้อคุณสมบัติอะไรที่จะทำให้เราอยู่ในกลุ่มเศษดินปลายเล็บที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกครั้งหนึ่งและนั่นคือความเสี่ยงของเราก็คือมีความเสี่ยงสูงมากเพราะเราก็อยู่ในกลุ่มของมนุษย์และเราจะอยู่ในกลุ่มของดินมหาปฐพีหรือดินปลายเล็บซึ่งพระเจ้าพูดออกมาแล้วเนี่ยมันผิดไม่ได้เพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่สามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวนี่เป็นคุณสมบัติของศาสดาเราตรัสกับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยจะทรงกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวและคำพูดของพระองค์เนี่ยนับตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานเนี่ยจะสอดรับไม่ขัดแย้งกันและจะไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆในโลกคัดง้างและติเตียนได้โดยตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายในคืนตรัสรู้ของพระองค์เนี่ยโยมลองดูพระสูตรนี้เนี่ยพระองค์ไม่ได้รับรองพระองค์ตั้งแต่เกิดนะพระองค์รับรองเฉพาะคืนตรัสรู้ถึงคืนปรินิพพานเราจะเห็นว่าพระองค์จะรับรองพระองค์เนี่ยแค่คืนตรัสรู้นับตั้งแต่ราตรีที่พระองค์ได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยคุณสมบัตินี้ใครในโลกนี้ทำได้จะถูกขนานนามว่าตถาคตซึ่งไม่มีแม้แต่พระอรหันต์องค์ใดทำได้เว้นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะคือตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง
สัมมาสัมพุทธะแปลว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเองก็เป็นอรหันต์เหมือนกันนี่แหละแต่เป็นอรหันต์ประเภทสาวกคือต้องได้ฟังจากศาสดานั้นอรหันต์จะแบ่งกลุ่มกว้างๆเนี่ยเป็นอย่างเนี้ยอรหันต์ประเภทศาสดากับประเภทผู้ฟังคือสาวกสาวกสาวกะสาวโกแปลว่าผู้ฟังส่วนศาสดาเนี่ยคิดค้นเองพระธรรมมีอยู่แล้วในโลกแต่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมก็ไม่เกิดขึ้นดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนการพบรอยทางเก่านั้นพระธรรมมีอยู่แล้วเป็นอากาลิโกมีอยู่แล้วแต่คนที่เข้ามาค้นพบเจอคือสัมมาสัมพุทธะส่วนพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเนี่ยจิตไม่น้อมไปเพื่อการสั่งสอนก็ตรัสรู้เองหลุดพ้นเองแล้วก็ไม่สั่งสอนแต่ถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะจิตน้อมไปในทางเมตตาก็จะสั่งสอนดังนั้นพระองค์บอกท่านคือคนเดียวที่พูดไม่พลาดดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าพูดไม่ผิดจริงความเสี่ยงของพวกเราเนี่ยมีเยอะมากไม่เว้นแม้แต่ท้าวสักกะเทวราชราชาของเทวดาไม่เว้นแม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิมีคนถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยกับโสดาบันเนี่ยความเป็นโสดาบันเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยแต่มีคุณธรรมอย่างเงี้ย50 กว่านัยยะเนี่ยมันคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีล5บริบูรณ์เนี่ยโสดาบันเนี่ยกับพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยใครประเสริฐกว่ากันพระพุทธเจ้าบอกว่าโสดาบันประเสริฐกว่าเหตุผลพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้ง4คือคำว่าจักรพรรดินี่ไม่ใช่ธรรมดานะต้องมีอาณาจักรมหาสมุทรจดมหาสมุทรถึงจะถูกขนานนามว่าจักรพรรดิต้องมีคุณสมบัติแบบที่พระเจ้าบัญญัตินานๆจะเกิดขึ้นทีไม่ง่ายบอกแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้ง4เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงส์แวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวันแต่เท้าเธอนั้นเนี่ยเมื่อตายเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยส่วนโสดาบันเนี่ยแม้จะนุ่งห่มผ้าปอนๆไม่มีชายหากินด้วยกำลังของปลีแข้งแต่ก็หลังจากตายเนี่ยพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพระเจ้ามองไกลมองว่าโสดาบันเนี่ยประเสริฐกว่าเพราะว่าพ้นจากทุกขติดังนั้นพระเจ้าจักรพรรดิตายไปโอเคไปพระเจ้าบอกไปเป็นเทวดาก็จริงแต่ตายจากเทวดาไม่พ้นนรกต้องกลับมาเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอีกนั้นเวลาเรามองเนี่ยต้องมองให้จบเราทำบุญจริงเราสร้างกุศลจริงได้ไปเป็นเทวดาแต่จบไหมไปเป็นเทวดาไม่จบเทวดามี3 กลุ่มเทวดากามภพรูปภพอรูปภพเทวดาอารูปภพเนี่ยโยมต้องทำสมาธิระดับอรูปสัญญาได้ซึ่งยากมากในครั้งพุทธกาลก็แทบจะไม่มีใครทำได้เทวดารูปภพลงมาต้องทำสมาธิชั้น1 2 3 4ได้ถ้าไม่ได้อด2 ภพใหญ่ๆเนี่ยอดไปละเหลือภพที่3เทวดากามภพคุณสมบัติอะไรที่เขาทำได้เขาทำ2 อย่างทานกับศีลพระองค์จะแบ่งเป็น4ระดับทานกับศีลเนี่ยแบ่ง4ระดับพระองค์บอกว่าในกุศลกรรมบท10เนี่ยในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ3ทานศีลภาวนาถ้าทำ2 อย่างนี้นะให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์นี่ยังไม่พูดถึงการภาวนานะพวกนี้ไม่ภาวนาเทวดากามภพนี่ไม่ภาวนาเลยเขาจะไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาแต่เขาจะให้ทานรักษาศีลฉะนั้นนี่2 ระดับละระดับที่3ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตติแล้วถ้าสูงขึ้นไปอีกให้ทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลกจะมาเกิดเป็นราชาของเทวดาในชั้นกามภพพวกนี้ก็ยังไม่ภาวนาให้ทานกับรักษาศีลแค่นั้น2 อย่างแต่ถ้าศีลไม่รักษาให้ทานพระเจ้าบอกจะมาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานเพราะนั้นนี่คือ4 ระดับของบุญกิริยา2 อย่างที่ถ้าพวกเราทำแต่ถ้าเราภาวนาสร้างบุญกิริยาระดับที่3เราก็จะมาเกิดตามเนี้ย
แต่จะเป็นอริยบุคคลซึ่งสามารถที่จะปรินิพพานได้ในที่สุดอย่างถ้าเรามีสุตตะแล้วก็มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าบริบูรณ์ยมเป็นโสดาบันจะเป็นโสดาบันประเภทไหนมี3 กลุ่มไปเกิดอีก7 คราวเทวดาบ้างมนุษย์บ้างหรือกลุ่มที่มาเกิดเฉพาะมนุษย์อีก 2-3 ครั้งหรือกลุ่มที่มาเกิดในมนุษย์อีกครั้งเดียวแล้วจะปรินิพพานเพราะนั้นเรายังอยู่ในกามภพได้ยังเกิดอีกแต่สามารถปรินิพพานได้ก็คือเป็นโสดาบันหรือถ้าต้องการเป็นเทวดากามภพต้องการได้กามอันเป็นทิพย์ก็สามารถเป็นอริยบุคคลระดับสกทาคามียังไม่พ้นจากกามแต่พอใจในกามอันเป็นทิพย์ทิพพากามาละกามมนุษย์ได้ก็สามารถปรินิพพานได้อีก1 คราวเกิดอีก1 คราวแล้วก็ปรินิพพานดังนั้นถ้าใครยังเสียดายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เลือกโสดาบันกับสกทาคามียังได้เกิดอีกครั้ง2 ครั้งแล้วก็ปรินิพพานแต่เราก็ต้องมีคุณสมบัติที่เพียงพอซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะยาก4 ข้อเนี่ยมาตรฐานมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวนี่คือ3 ข้อที่มาตรฐานข้อที่4เป็นตัวแปรนัยยะที่1คือ3 ข้อบวก1คือศีล5หรือ3 ข้อบวกทานวางจิตถูกต้องคือละความตณีหรือ3 ข้อบวกศีล5 3 ข้อแรกแล้วสัมมาวาจา4 ข้อก็เป็นโสดาบันเว้นสุราให้ถ้าบางคนยังดื่มสุราคนนั้นต้องเอาสัมมาวาจา4 ข้อเข้าไปทดแทนคุณธรรมที่หายไปคุณธรรมอะไรหายไปต้องมีคุณธรรมเข้าไปเสริมก็จะชดเชยกันได้ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกแบบพระเจ้าจึงตรัสไว้ถึง50 กว่านัยยะความเป็นโสดาบันนั้นถ้าเราได้อ่านพระสูตรที่เป็นคำพระศาสดาทั้งหมดเนี่ยโดยไม่มีความเห็นของใครปะปนเข้าไปคือหลักการเราอย่าอธิบายคำพระเจ้าไม่ต้องอธิบายใช้พระสูตรเชื่อมพระสูตรก็จะมีแต่คำพระเจ้าล้วนๆสามารถเข้าใจได้นี่ก็เป็นกรอบกว้างๆว่าทำไมเราจะต้องได้อริยบุคคลเพราะถ้าเราไม่ได้เนี่ยเราจะต้องไปเวียนเกิดในทุกขติทั้ง3เนี่ยอีกแน่นอนซึ่งพระศาสดาบอกว่าพระองค์เนี่ยไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัยมันอันตรายมากน้ำหนักขนาดไหนพระองค์เอาก้อนกรวดอยู่ในกำมือมา 6-7 ก้อนหรืออีกสำนวนหนึ่งก็คือแผ่นหินประมาณฝ่ามือแล้วก็ถามสาวกว่าก้อนหินในมือของพระองค์เนี่ยกับภูเขาทั้งลูกเนี่ยอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกภูเขาทั้งลูกมากกว่าบอกเนี่ยความทุกข์ที่สุดในมนุษย์เนี่ยแค่นี้ภูเขาหินทั้งลูกนี่คือความทุกข์ในนรกอีกพระสูตรหนึ่งเป็นรูปธรรมที่ชัดขึ้นอีกนิดนึงคือบอกว่าถ้าเธอเนี่ยถูกแทงด้วยหอกวันละ300 เล่มเช้า100กลางวัน100เย็น100ตลอด100 ปีทุกข์ไหมทุกข์บอกความทุกข์แค่เนี้ยแค่เศษเสี้ยวในนรกดังนั้นแทบจะไม่อยากบรรยายเลยว่าในนรกเนี่ยทุกข์ขนาดไหนแล้วสัตว์นรกเนี่ยจะเป็นโอปปาติกะกำเนิดคือเกิดจากกรรมไม่ต้องอาศัยพ่อแม่2 กลุ่มที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดคือผุดเกิดเป็นตัวเลยคือนรกกับเทวดาทั้งหมดเป็นโอปปาติกะกำเนิดผุดเกิดสัตว์นรกทั้งหมดผุดเกิดส่วนเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เนี่ยมีทั้ง4 ระบบคือเกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในของเปลือกตมผุดเกิดระบบการเกิดจะมี4 แบบที่พระเจ้าตรัสเอาไว้นั้นอันนี้ก็เป็นภาพรวมส่วนพระธรรมที่เก็บรวบรวมมาให้เนี่ยเป็นข้อมูล 2,000 กว่าปีที่วันนี้ก็น่าจะนำมาแจกให้พวกเรานะเป็นไทม์ไลน์ที่ทำไว้ให้ว่าข้อมูล 2,000 กว่าปีเนี่ยสืบทอดมาจากไหนก็คือตั้งแต่ยุคพระเจ้าอโศกมหาราช200 ปีหลังที่พระเจ้าปรินิพพานมีการกระจายคำสอนทางพุทธศาสนาไปประมาณ9 ตำแหน่งทั่วโลกที่สำคัญมาในศรีลังกาและก็ดินแดนสุวรรณภูมิซึ่งยังมีพุทธศาสนาอยู่แล้วก็มาถึงช่วงยุคอย่างทวาราวดีเนี่ยก็มีการเจอในเศษหิน
ก้อนศิลาอักษรปารวะภาษาบาลีแต่ถ้าอย่างยุคพระเจ้าอโศกเนี่ยจะเป็นอักษรพราหมีภาษาปรกิตแล้วก็มาที่เป็นรูปเป็นร่างมีข้อมูลเยอะชัดเจนก็คือรัชกาลที่1ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยยืมพระไตรปิฎกจากลาวรามันแล้วก็นิมนต์ภิกขุ200 กว่ารูปลอกใหม่หมดแต่ลอกเป็นอักษรขอมลงในใบลานดังนั้นเนื้อหาก็จะค่อนข้างครบถ้วนเท่าที่ทรงจำกันมาได้แล้วก็ข้อมูลเนี่ยตกมาถึงรัชกาลที่5รัชกาลที่5ก็เปลี่ยนอักขระขอมมาเป็นอักขระสยามดังนั้นเนื้อหาเหมือนเดิมหมด 2,000 กว่าปีเนี่ยเนื้อหาเหมือนเดิมถูกรักษาโดยกษัตริย์แต่ละยุคนั้นงานนี้เป็นงานของกษัตริย์โดยตรงเลยที่ต้องมีบารมีคนมีบารมีเนี่ยคือทำกับท็อปเลยคือระดับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยบารมีไม่พอความน่าเชื่อถือจะไม่มีเพราะฉะนั้นกษัตริย์แต่ละยุคที่มีบุญบารมีก็จะมาทำในประเด็นนี้รัชกาลที่5ก็เปลี่ยนอักขระมาเป็นอักขระสยามเพราะอย่างศรีลังกาเขาก็มีอักษรสิงขนทางอินเดียก็อักษรฮินดีนะทางลาวก็ภาษาอักขระของลาวของเขมรของไทยรัชกาลที่5ก็มองว่าควรจะมีอักขระของประเทศไทยก็เลยให้ภิกขุเนี่ยเปลี่ยนอักขระขอมมาเป็นอักขระสยามใช้เวลา5 ปีแล้วก็มาช่วงยุครัชกาลที่7-8ก็มาเปลี่ยนอักขระมาเป็นภาษาไทยปัจจุบันเพราะนั้นข้อมูลเดิมหมดเราก็นำข้อมูล 2,000 กว่าปีเนี่ยมารวบรวมไว้ในหนังสือแบบนี้และจะบอกเล่มหน้าข้อของสยามรัฐสมัยร.5ไว้ให้เสร็จดังนั้นนี่เป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดที่เราสามารถเสพครบได้เป็นพระธรรมแท้ที่หลักฐานในโลกเนี่ยไม่มีเก่ากว่านี้แล้วนี่เป็นไทม์ไลน์ที่ถูกสืบทอดกันมาเป็นยุคแล้วก็ไม่มีใครรวบรวมให้นะเนี่ยนี่ค่อยๆแกะรวบรวมกันตามไปค้นคว้าในห้องสมุดที่รวบรวมหนังสือโบราณเราก็เก็บแต่ละยุคเข้ามาได้แล้วก็อย่างพระไตรปิฎกสมัยร.5เราก็ได้ไปเจอเขาร้านหนังสือเก่าก็ขายให้100,000 กว่า45 เล่มเก่ามากเลยเราก็นำมาเป็นข้อมูลแล้วก็ทำเป็นไฟล์เพื่อเอามาใส่ในโปรแกรมทำเป็นแอปพลิเคชันเพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถอ่านสืบค้นได้ด้วยตนเองอย่างพระสูตรเรื่องทานอันเนี้ยที่ถ้าจะให้ดูชานุโสนีเขาถามพระศาสดาชานุโสนีพราหมณ์เขามาเจอพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทานย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเห็นนะขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้พวกพราหมณ์เขาทำความเชื่อว่าอย่างเงี้ยว่าเวลาเขาให้ทานเนี่ยต้องสำเร็จนะแล้วญาติที่เขาตายไปเนี่ยต้องได้ทานต้องได้บริโภคแล้วเขาก็เลยถามพระเจ้าว่าไอ้ความเชื่อเนี่ยมันถูกไหมมันจริงไหมดูสิพระเจ้าตอบยังไงพระเจ้าบอกว่าดูก่อนพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะแลย่อมไม่สำเร็จในอฐานะทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จพราหมณ์ก็ถามต่อว่าแล้วฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไรพระศาสดาก็ไล่ตั้งแต่อฐานะฐานะที่จะไม่สำเร็จตามความเห็นของคุณเนี่ยฐานะแรกคืออะไรไปเป็นสัตว์นรกบอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จพูดส่อเสียดนะคือยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิเนี่ย10 อย่างคืออกุศลกรรมบท10เมื่อเขาตายไปเนี่ยจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้นย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรกดูก่อนพราหมณ์ฐานะอันไม่เป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี่แลเป็นอฐานะดังนั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกทานนี้ไม่ได้ที่โยมให้ไปเนี่ยดังนั้นโยมก็ต้องปรับความคิดใหม่ว่าคนเราทำแล้วคนอื่นได้เนี่ยมันได้จริงไหมพระเจ้าบอกมีทั้งได้และไม่ได้นี่กำลังไล่ข้อที่ไม่ได้ทีนี้ข้อที่2เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ไปจนถึงความเห็นผิดบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉาน
ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในกำเนิดเดรัจฉานเห็นไหมดูก่อนพราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แหละก็เป็นอฐานะดังนั้นถ้าโยมไปเกิดญาติเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็ไม่ได้อันนี้ข้อที่3ข้อที่3เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยมาพูดถึงมนุษย์เลยจริงๆแล้วต้องเรียงอะไรพระองค์เรียงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดานี่พระองค์กระโดดข้ามเปรตวิสัยไปมาพูดถึงมนุษย์แล้วก็บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไล่กุศลกรรมบท10 ข้อแล้วบอกตายไปเนี่ยเขาเข้าถึงกำเนิดของมนุษย์พระองค์บอกว่าเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในมนุษย์โลกนั้นย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์นั้นด้วยอาหารของมนุษย์ดูก่อนพราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี่แหละก็เป็นอฐานะญาติเราไปเกิดเป็นมนุษย์อดอีกไม่ได้อันที่4ต่อมาพระองค์บอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็เลี้ยงอัตภาพเขาด้วยอาหารของเทวดาทานนี้ก็ไม่ได้4ฐานะในคติ5ดังนั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกเดรัจฉานมนุษย์เทวดา4ภพนี้ไม่ได้ทานนี้จากนั้นพระองค์ก็ไล่เรื่องความสำเร็จพระองค์บอกว่าดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ไปจนถึงมีความเห็นผิดบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัยเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของผู้เกิดในเปรตวิสัยหรือว่ามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาย่อมเพิ่มให้ซึ่งปฏิภาณามัยจากมนุษย์โลกนี้ดังนั้นเปรตกินอาหาร2 อย่างอาหารของเปรตกับที่มนุษย์ทำให้เพราะนั้นฐานะเดียวที่จะได้คือเปรตชานุโสนีหยุดถามไหมไม่หยุดถามต่อบอกว่าถ้าญาติของเขาไม่ไปเกิดเป็นเปรตล่ะใครจะได้ท่านโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสาโลหิตของผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคฐานนั้นพระองค์ตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคฐานนั้นไอ้ญาติที่ตายไม่ได้แต่ญาติเราเหล่าอื่นนั่นน่ะจะได้ชานุโสนีหยุดถามไหมไม่หยุดนะถามต่ออีกแล้วถ้าญาติเหล่าอื่นของฉันน่ะไม่ไปเป็นเปรตล่ะใครจะได้พระศาสดาตอบยังไงดูก่อนพราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้นั่นแสดงว่าการที่ญาติของเราเนี่ยจะไม่เหลือเป็นเปรตเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นไปไม่ได้ต้องเหลือแน่นอนอย่างน้อย1 คนฐานะที่จะว่างจากญาติเราที่เป็นเปรตเนี่ยเป็นไปไม่ได้พระองค์จึงบอกว่าอีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลดังนั้นการให้เนี่ยไม่ไร้ผลอย่างน้อยก็ได้กับญาติเราคนอื่นที่ยังหลงเหลือเป็นเปรตและทานลักษณะนี้โยมสังเกตเห็นไหมว่าไม่ได้พูดถึงผู้รับทานเป็นทานที่ไม่มีผู้รับซึ่งพระองค์จะตรัสอยู่ในอีกพระสูตรหนึ่งว่าทานที่มีผู้รับเนี่ยจะแบ่งเป็น14 พวกคือไล่จากสัตว์เดรัจฉานมนุษย์ทุศีลมนุษย์มีศีลมนุษย์ที่ปราศจากกามอริยบุคคลขั้นต้นโสดาบันโสตาปัตติผลสกทาคาสกทาคามิผลอนาคามิผลอรหันต์อรันตผลแล้วก็พระปัจเจกแล้วก็พระพุทธเจ้า14 บุคคลนี่คือผู้รับทานแล้วก็ไล่ตั้งแต่ว่าได้กี่เท่าพระเจ้าจะบอกให้ทานกับเดรัจฉานได้100 เท่าให้กับคนทุศีลได้1,000 เท่าให้กับคนมีศีลได้100,000 เท่าให้กับคนที่ปราศจากกามได้100,000 โกฏเท่าให้กับอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยนับประมาณไม่ได้เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรจากนั้นนี่ก็คือนับประมาณไม่ได้มาทั้งหมดดังนั้นทานเนี่ยถ้าไม่มีผู้รับก็จะถึงแก่เปรตเท่านั้นพบอื่นไม่ได้นี่เราก็เริ่มสรุปได้ละว่าที่พระเจ้าตรัสแต่ละอันเป็นยังไง
จากนั้นเนี่ยเขาถามต่ออีกว่าแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดถึงอฐานะเพิ่มเติมอีกบ้างไหมว่าที่ฐานะที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยมีรายละเอียดอีกไหมพระเจ้าก็บอกมีพระองค์ก็แจกแจงว่าเมื่อกี้ฐานะที่เป็นไปไม่ได้จะมีสัตว์นรกเดรัจฉานมนุษย์เทวดาใช่ไหมนั้นในฐานะที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยพระองค์บอกว่าดูก่อนพราหมณ์เรากล่าวกำหนดแม้ในอฐานะดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ไปจนถึงความเห็นผิดแต่บุคคลนั้นเนี่ยย่อมให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่ใครแก่สมณะหรือพราหมณ์บุคคลนั้นเนี่ยเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายของช้างตรงไล่ข้ามสัตว์นรกมาเห็นไหมมาเริ่มจากช้างเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดของช้างนั้นดูก่อนพราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไปจนถึงความเห็นผิดผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายของช้างด้วยกรรมนั้นพระองค์กำลังแยกกรรมละที่เขาไปเกิดเป็นช้างเนี่ยเพราะเขาประพฤติอกุศลกรรมบท10แต่การที่เขาได้ข้าวน้ำเครื่องอลังการของช้างเนี่ยก็เพราะกรรมที่เขาสร้างคือเขาให้ทานกับสมณะหรือพราหมณ์และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำยานมาลาของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่พักและประทีปแก่สมณพราหมณ์ผู้นั้นย่อมได้ข้าวน้ำมาลาเครื่องอลังการต่างๆในกำเนิดของช้างนั้นด้วยกรรมนั้นพระเจ้าก็พูดธรรมดานี่แหละเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยพูดฟังรู้เรื่องอยู่นะแต่เราต้องค่อยๆอ่านดีๆเพราะว่าละเอียดนะต้องค่อยๆใคร่ควรตามนะทีนี้ท่านก็พูดต่อมาอีกไล่ทีนี้ไล่เดรัจฉานในแต่ละกลุ่มไล่จากช้างมาเป็นม้ามาเป็นโคมาเป็นสุนัขแล้วก็จบแค่นี้ดังนั้นเท่ากับเดรัจฉานที่จะได้ทานจากการที่ตัวเองได้ทำเนี่ยจะมีแค่กลุ่มนี้เท่านั้น1 2 3 4เดรัจฉาน4กลุ่มแต่ลักษณะนี้ไม่ใช่เราทำคนอื่นได้แต่คนนั้นทำคนนั้นได้สังเกตเก็บประเด็นดีๆนะเพราะมันละเอียดเพราะอันเนี้ยในฐานะเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้พูดถึงแบบที่ความเชื่อของพราหมณ์ครั้งแรกที่ถามแล้วนะผู้เจ้าบอกว่าคนคนนี้ทำกรรมอย่างนี้แล้วส่งผลอย่างนี้นั่นคือตัวเองทำตัวเองได้เห็นนะเนี่ยความละเอียดของพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงว่าอ่านพระสูตรแล้วนะแง่มุมมันเยอะมากนี่ก็เลยสรุปให้ฟังเราอาจจะยังเก็บประเด็นไม่ได้แต่ก็เก็บมาแล้วก็เลยบอกให้ฟังเลยว่าในประเด็นเนี้ยคือเราทำเราได้แล้วเราได้ในฐานะใดบ้างทีนี้พระองค์ก็ข้ามมาที่มนุษย์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เนี่ยผู้นี้ด้วยกรรมเนี้ยมาเกิดเป็นมนุษย์และบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายของมนุษย์เขาย่อมได้เบญจกรรมคุณอันเป็นของมนุษย์ในมนุษย์โลกนั้นดังนั้นการที่เราได้เบญจกรรมคุณเนี่ยก็เพราะเราได้เคยทำทานมาแก่สมณะหรือพราหมณ์อันนั้นพระเจ้าก็แยกกลุ่มเหมือนกันข้อที่บุคคลนั้นเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เนี่ยผู้นั้นตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายของมนุษย์ด้วยกรรมนั้นและข้อที่ผู้นั้นให้ข้าวน้ำยานมาลาแก่สมณะหรือพราหมณ์บุคคลนั้นย่อมได้เบญจกรรมคุณอันเป็นของมนุษย์ในมนุษย์โลกนั้นด้วยกรรมนั้นจากนั้นก็ตรัสเทวดาเหมือนกันดังนั้นเท่ากับว่าทานที่บุคคลนั้นทำแล้วจะส่งผลไปช่วยตัวเองนั่นน่ะช่วยได้ต่ำสุดแค่ตัวเองไปเกิดเป็นเดรัจฉานจะช่วยได้ดังนั้นแสดงว่าถ้าตัวเองไปเกิดเป็นสัตว์นรกทานที่ตัวเองทำก็ไปไม่ถึงไปได้แค่เดรัจฉานและเดรัจฉานแค่4กลุ่มที่เหลือไม่ได้แล้วก็ไปได้มนุษย์กับเทวดานอกนั้นไม่ได้แค่นั้นเองเนี่ยพระสูตรนี้ก็สรุปโดยรวมเป็นอย่างนี้ดังนั้นความเชื่อที่ว่าเราทำแล้วคนอื่นได้เนี่ยมันได้น้อยมากคือได้กับภพที่เป็นเปรตเท่านั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นเปรตอันนี้ก็คือวิเคราะห์พระสูตรนี้ให้มีคำถามเพิ่มเติมไหมพระอาจารย์ครับจะขอกับพระอาจารย์อธิบายเรื่องของการสิ้นกรรมให้ด้วยครับการสิ้นกรรมใช่ไหมครับการสิ้นกรรมเนี่ยมันต้องเข้าใจพื้นฐานของเรื่องของกรรมก่อนว่ากรรมคืออะไร
จะให้ดูแผนผังจิตมโนวิญญาณในแผนผังอันเนี้ยใช้25พระสูตรมาเชื่อมโยงกันแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นระบบของจิตมโนวิญญาณการเกิดการดับของมันได้และการท่องเที่ยวของสัตว์ในสังสารวัฏทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่ากรรมคืออะไรเวลาเราอยากจะสิ้นกรรมเอาทุกคนเนี่ยรู้ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมและทุกคนก็เคยทำกรรมดีกรรมเลวมาแล้วเราจะพ้นมันยังไงและทุกคนก็อยากจะสิ้นกรรมที่ไม่ดีเนี่ยอยากจะหมดแต่เราไม่รู้ว่ากรรมคืออะไรเท่ากับเรากำลังจะแก้กรรมหรือทำให้กรรมสิ้นโดยที่ยังไม่รู้จักเลยว่ากรรมคืออะไรเท่ากับเราก็กำลังจะเดินผิดสร้างเหตุผิดไปไงเหมือนเรากำลังจะจับโจรแต่ยังไม่รู้หน้าตาโจรเลยว่าโจรมันหน้าตายังไงก็จับผิดตัวเพราะนั้นต้องรู้จักก่อนโจรมันเป็นยังไงกรรมคืออะไรพระองค์บอกว่ากรรมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชกรรมคือผืนนาแบ่งเป็น3คือผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีและผืนนานี้คืออะไรคืออารมณ์ที่เรากำลังคิดนึกเวลาที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ยนั้นคือกรรมเกิดแล้วตัวจิตของเราเนี่ยจิตมโนวิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณที่เข้าไปตั้งในผืนนานั้นกัมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาสิเนโหแปลว่าตัณหาคืออย่างในพืชอวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังแปลว่าอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาภโวเกิดกามภพเกิดธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่รูปภพเกิดธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่อรูปภพเกิดเรารู้จักเรื่องกรรมนี่กรรมคือผืนนาที่ถูกแบ่งเป็น3ระดับและพระองค์จะตรัสเพิ่มอีกว่า3ระดับนี้ถูกแบ่งเป็นอีกนัยยะหนึ่งคือ4ธรรมชาติใน4ธรรมชาติเนี่ยมีอะไรพระองค์ก็จะอธิบาย4ธรรมชาติเหมือนกันเลยเมล็ดพืชกับผืนนาบอกไอ้4ตัวเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยคือผืนดินปฐวีพระองค์เปลี่ยนคำว่าผืนนาเป็นปฐวีคือดินแล้วเมล็ดพืชเหมือนเดิมคือวิญญาณมาตั้งใน4ธาตุคือรูปคือร่างกายเราเวทนาคืออารมณ์เราที่เป็นสุขทุกข์เฉยๆสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่งไปในอนาคตนี่คือสิ่งที่จิตของเราเนี่ยตั้งอาศัยซึ่งทุกคนมีหมดวิธีตรวจสอบพระเจ้าจะให้เอาจิตมาตั้งอยู่ที่ลมหายใจและจะเห็นว่าจิตไม่อยู่กับลมตลอดพอรู้ลมสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะหลุดไปคิดละกลุ่มความคิดก็จะมีอดีตกับอนาคตคือสัญญาสังขารถ้าเราไม่คิดอดีตเราก็ปรุงอนาคตและอีกธาตุหนึ่งที่เราไปรู้ก็คือเราจะรู้สึกพอใจไม่พอใจสุขทุกข์อันนี้เรียกเวทนาดังนั้นการรับรู้ของจิตจะวนอยู่แค่4ธาตุซึ่งพระองค์จึงเรียก4ธาตุนี้ว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโย4วิญญาณที่ตั้งมันคือที่ตั้งวิญญาณ4ที่มนุษย์ทุกคนมีหมดไม่ว่าคุณจะตระกูลสูงตระกูลต่ำจะจนจะรวยจะนับถือลัทธิใดก็ตามสัจจะความจริงตรงนี้ไม่มีผิดถ้าบุคคลนั้นไปตรวจสอบตนเองดังนั้นข้อธรรมนี้จะเป็นข้อธรรมที่อากาลิโกไม่มีการเปลี่ยนแปลงคนในอดีตก็เป็นอย่างนี้คนที่จะเกิดในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้จิตเขาจะทำงานอย่างนี้ดังนั้นพระสูตรนี้จะเป็นการอธิบายการทำงานของจิตมโนวิญญาณกับธาตุทั้ง4ตัวธาตุทั้ง4ก็คือกรรมนั่นเองดังนั้นกรรมจริงๆคืออะไรคือร่างกายเราเวทนาสัญญาสังขารแล้วเราจะหลีกจากกรรมยังไงในเมื่อเราเนี่ยคือตัวกรรมเลยถูกต้องไหมเนี่ยทีนี้เราเริ่มรู้จักกรรมชัดขึ้นแล้วทีนี้พระองค์ก็บอกอีกว่าถ้าบุคคลเนี่ยกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่จะอยู่ในพระสูตรนี้
ถ้าเธอกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นนะเหมือนกับพระสูตรเมื่อกี้ใช้คำว่าทีติทีตังเหมือนกันคำพูดเนี่ยพระองค์จะเชื่อมกันดังนั้นวิญญาณมีที่ตั้งในขณะที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามพระองค์บอกว่าเมื่ออารมณ์มีอยู่คือความคิดเนี่ยมีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยคือเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้ววิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีพระองค์ใช้คำว่าปุณพภวาพินิพพติปุณะแปลว่าซ้ำภวาภวะคือภพพิคือภัยที่น่ากลัวนิพพตินิพพตะแปลว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วดังนั้นภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกครั้งที่จิตไปรับรู้อารมณ์คือวิญญาณไปตั้งในที่นั้นอารมณ์นั้นเห็นไหมเท่ากับว่าทุกครั้งที่เรากำลังคิดนึกเรื่องใดนั้นคือเรากำลังสร้างกรรมสร้างภพเห็นนะเรารู้จักคำว่ากรรมว่าภพดีขึ้นแล้วเท่ากับภพหรือกรรมเนี่ยคืออันเดียวกันคือที่ตั้งวิญญาณที่มันไปตั้ง4ที่มันคือผืนนาจิตมโนวิญญาณเราคือเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ไปตั้งเห็นนะทีนี้โยมดูเวลาเราคิดอกุศลเนี่ยคนข้างๆเราเนี่ยสามารถดึงอกุศลในใจเราออกได้ไหมดึงออกได้ไหมไม่ได้แล้วคนอื่นเขากำลังคิดอกุศลเราดึงอกุศลเขาออกจากความคิดเขาได้ไหมจากตัวนะไม่ได้เห็นไหมดังนั้นใครจะแก้กรรมให้คนอื่นได้ไหมไม่ได้ดังนั้นถ้าโยมรู้จักกรรมที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าทรงตรัสโยมจะรู้เลยว่าไม่มีใครแก้กรรมให้ใครได้นอกจากตัวเองจะทิ้งอารมณ์นั้นด้วยตัวเองทิ้งไปพระองค์ใช้คำว่าละนันทิละความเพลินอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเช่นโยมกำลังโกรธไอ้คนนี้อยู่แต่โยมทิ้งความคิดอารมณ์นั้นได้แล้วมาคิดเรื่องกุศลหรือไปทำอย่างอื่นได้เปลี่ยนอารมณ์ไปกินอาหารไปทำอะไรคุณจะไปทำอะไรก็ทำพระเจ้าก็จะมีวิธีแก้เช่นไปคิดเรื่องกุศลทิ้งมันไปเลยกัดฟันสู้นะบรรยายรูปพรรณสันฐานของอกุศลวิตกนั้นโอ้วิธีเพียบเลยพระเจ้าก็จะบรรยายไว้ว่าเนี่ยวิธีที่เธอจะทิ้งทำยังไงและพระองค์ก็จะบอกว่าขณะนั้นเนี่ยถ้าเธอกำลังคิดอกุศลนะคติของเธอเนี่ยกำลังได้คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแล้วเพราะนั้นคือภพและนั่นคือกรรมที่เธอกำลังสร้างขึ้นดังนั้นกรรมเนี่ยไม่มีใครบันดาลไม่มีใครสร้างนอกจากตัวเราเองเราเป็นผู้ทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตหรือทุจริตและตัวนี้เป็นตัวส่งผลพระองค์จึงบอกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเห็นไหมเนี่ยถ้าโยมเข้าใจอย่างนี้โยมเข้าใจคำว่ากรรมอย่างถูกต้องแล้วและจะเข้าใจว่ากรรมกับภพก็อันเดียวกันดังนั้นเราจะเข้าใจแล้วว่าทุกครั้งที่เราคิดก็เป็นภพและเป็นกรรมเห็นไหมดังนั้นวิธีที่จะดับกรรมได้คือต้องถอนความยึดมั่นออกจาก4ธาตุนี้พระองค์จึงบอกว่าวิธีดับกรรมที่ถูกต้องและได้ผลก็คือต้องมองว่ารูปกายไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เราสัญญาไม่ใช่เราสังขารไม่ใช่เราปฏิเสธว่าเองกับข้าคนละตัวกันโดยพระองค์จะอุปมาอย่างนี้ว่าเธอเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นแล้วขณะที่เธอเห็นเนี่ยเธอรู้สึกไหมว่าเธอเนี่ยเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาสาวกก็บอกไม่รู้สึกพระพุทธเจ้าก็ถามว่าอ้าวเป็นเพราะอะไรล่ะทำไมไม่รู้สึกสาวกก็ตอบง่ายๆว่าก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพระเจ้าบอกถูกต้องเนี่ยปัญญาเกิดแล้วเห็นไหมเรากำลังเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้แล้วถูกเผาเหลือขี้เถ้าแตกสลายหมดไปเราผู้สังเกตเห็นกิ่งไม้ที่หายไปเนี่ยตายไปกับกิ่งไม้ไหมไม่ได้ตายไม่ได้แตกสลายไปพร้อมกันเห็นไหมดังนั้นถ้าเราเนี่ยสังเกตสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่ตอนมันมีตัวตนแล้วตัวตนมันหายไปเนี่ยคนนั้นจะเกิดปัญญาขึ้นมาทันทีว่าเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเห็นนะปฏิปทาตรงนี้พระองค์เรียกว่า
ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะคือความดับไม่เหลือแห่งความยึดถือว่าเป็นตัวตนนี่คือการดับกรรมที่สนิทไม่งั้นไม่สนิทกรรมไม่หมดและกรรมไม่ได้ถูกดับไปเลยด้วยถ้าเราไปทำวิธีอื่นพระองค์จึงตรัสวิธีดับกรรมวิธีเดียวคือมรรคมีองค์8ตรัสไว้ในพระสูตรเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ6อย่างตรัสอยู่ในข้อที่6คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาแปลว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมมีวิธีเดียวคือมรรค8ดังนั้นโยมจะไปทำวิธีแก้กรรมยังไงไม่มีทางกรรมยังอยู่เหมือนเดิมเว้นปฏิบัติมรรค8กรรมจะสิ้นไปได้แล้วมรรค8ต้องพึ่งคนอื่นไหมไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องพึ่งใครในโลกพึ่งตัวเองมรรค8ข้อเนี่ย2ข้อแรกคือปัญญา3ข้อกลางคือศีล3ข้อท้ายคือสมาธิมันก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองหรือมรรค8ถูกย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนาแค่นั้นเองดังนั้นนี้คือวิธีดับกรรมที่ถูกต้องสมถะวิปัสสนาหรือศีลสมาธิปัญญาหรือมรรค8อันเดียวกันหมดนะวิธีอื่นไม่ใช่เราจะไปนั่งเอาสายศีลพันหัวผูกกันแล้วก็บางสกุลเป็นตายแล้วไม่ได้ผลนั่นคือความเชื่อของบุคคลอื่นมันก็อยู่ที่โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้าหรือโยมจะเชื่อท่านผู้รู้ใดๆในโลก ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหมก็ต้องวัดศรัทธานี่คือศรัทธาสัมปทาการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคำสอนของตถาคตว่าโยมมีศรัทธาเพียงพอไหมต่อพระพุทธเจ้าถ้าศรัทธาเพียงพอโยมก็จะพระเจ้าบอกวิธีแก้กรรมอย่างนี้ดับกรรมอย่างนี้โยมก็จะปฏิบัติตามงั้นศรัทธาเนี่ยมาตัวแรกเลยว่าโยมเชื่อไหมข้อมูลเนี้ยมันเป็นข้อมูลจริงเราจึงบอกตั้งแต่ข้อมูลเนี่ยว่าอันนี้ไม่ใช่อาตมาเขียนเองนะเป็นข้อมูลในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐดึงมาเฉพาะพุทธวจนะที่สมัยรัชกาลที่5ทำแล้วเราบอกเล่มหน้าข้อของสยามรัฐไว้ให้เสร็จโยมไปเปิดพระไตรปิฎกสยามรัฐในวัดไหนก็ตามตรงเป๊ะเจอเหมือนกันหมดนะเพราะนั้นนี่คือวิธีแก้กรรมหรือดับกรรมที่ถูกต้องและไม่มีใครทำให้ใครได้ด้วยนอกจากตัวเองต้องทำเองนะเห็นไหมเป็นเหตุเป็นผลไหมพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลหมดทีนี้อยากรู้เรื่องอะไร เรื่องกรรมเชิญคือเหมือนกับว่าการมีบุตรเนี่ยจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราไหมและขวางการบรรลุธรรมไหมไม่เกี่ยวพระสูตรเนี่ยมีหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยเรามาแยกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยพระเจ้าพูดไหมถ้าพระเจ้าไม่ได้พูดโยมต้องตัดไปเลยอันนี้จังไม่แน่นอนเราจะฟังแต่ข้อมูลของพระพุทธเจ้าเพราะเรื่องพวกนี้พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องเพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้ง2ทางได้เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาบุคคลนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมเห็นไหมดังนั้นพระเจ้าปฏิเสธไหมการมีลูกไม่ได้บอกว่ามันเลวไม่ได้ขวางกั้นมรรคผลนิพพานคนมีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานี่คุณกำลังเป็นโสดาบันแล้วและในพระสูตรอื่นๆบอกศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานี้คือเหตุสมปรารถนาเหตุของการได้พบกันอีกครั้งหนึ่งคนจะพบกันได้ด้วยศรัทธาศีลจาคะปัญญาเว้นสุตตะ1ข้อถ้าเพิ่มสุตตะเป็นเหตุสมปรารถนาและได้ยันมรรคผลนิพพานคนเป็นกษัตริย์ก็ปรินิพพานได้พระเจ้าจักรพรรดิก็ปรินิพพานได้ยาจกก็เป็นโสดาบันปรินิพพานได้ไม่จำกัดที่อินทรีย์5ศรัทธาคุณมีพอไหมความเพียรคุณมีพอไหมสติคุณฝึกหรือเปล่าสมาธิคุณเป็นอย่างไรและปัญญาคุณรู้อริยสัจไหมนอกนั้นไม่เกี่ยวแค่นี้ซึ่งแค่เนี้ยคนจนก็มีกษัตริย์ก็มีใครก็มีได้อยู่ที่อดีตเขาเนี่ยทำมาหรือเปล่าดังนั้นตรงนี้ไม่ขวางโสดาบันไม่ขวางการบรรลุธรรมยังมีคุณธรรมได้ครบถ้วนทั้งหมดไม่เป็นอะไรเลยนะ
ตามพระสูตรพระเจ้าเลยนะแล้วจะมีอีกพระสูตรหนึ่งที่ตรัสกับช่างไม้ที่เป็นโสดาบันบอกช่างไม้เนี่ยถ้าเธอเนี่ยมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวนะและเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทินมีจาข้านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนเห็นไหมอยู่ครองเรือนแล้วมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เธอคือโสดาบันศีลไม่ได้พูดด้วยศีลช่างไม้ก็ยังบกพร่องปัญญาก็ยังไม่ค่อยมีสมาธิก็ยังไม่ค่อยมีก็ไม่ไปพูดคุณธรรมอันนั้นแต่คุณธรรมที่มาชดเชยคือทุกครั้งที่ช่างไม้ให้ทานต้องวางจิตละความตระหนี่เท่านั้นเองการวางจิตถูกต้องปรินิพพานได้วางจิตผิดมีอะไรมี6ประเภท 1. หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นี่ตรัสกับสารีบุตรยังไม่รู้เลยอัครสาวกเบื้องขวาต้องมาถามพระพุทธเจ้าว่าให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่พระเจ้าก็แจกแจงมา7แบบก็ไล่จาก6แบบแรกพวกนี้ยังไม่พ้นนรกยังไม่พ้นนรกคือเป็นอาคามีนั่นเองเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาสู่กามภพซึ่งมีนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพโดยไล่จากการวางจิตแบบแรกที่บอกไปคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมเนี่ยนะพวกที่2ไม่คิดแบบแรกแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีพวกนี้ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดนึงคือชั้นดาวดึงส์พวกแรกนี้ได้จาตุมหาราชิกะแต่หลังจากตายแล้วเนี่ยก็เป็นอาคามีคือต้องกลับมาเกิดในกามภพไม่พ้นนรกพวกที่3ไม่คิด2แบบแรกแต่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่อยากให้เสียประเพณีพวกนี้มาเกิดในชั้นยามาสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในชั้นยามาก็จะเป็นอาคามีไม่พ้นนรกอีกเหมือนกันพวกที่4ต่อมาเขาคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าสงสารสมณะพวกนี้มาเกิดในชั้นดุสิตแต่หลังจากตายแล้วเหมือนกันคือเป็นอาคามีไม่รอดอีกพวกหนึ่งคิดคล้ายๆกันว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรแต่เพราะเชื่อฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อนพวกนี้มาเกิดในชั้นนิมมานรดีสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่ตายไปก็เป็นอาคามีไม่รอดอีกพวกที่6ไม่คิดทั้ง5แบบแต่คิดว่าให้ทานเนี่ยเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจเราอาจจะได้ยินคนสอนเยอะว่าให้ทานไปเถอะมีความสุขใจก็พอแล้วเราก็ทำโอเคดีไหมดีมาเกิดเป็นเทวดาเหล่าปารนิมิตาวสวัตตีสูงสุดในชั้นกามภพเทวดากามภพเนี่ยจะมี6ชั้นจาตุมหาราชิกะดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดีปารนิมิตาวสวัตตีนี่พวกนี้มาชั้นที่6เลยแต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ก็ไม่รอดเป็นอาคามีอีกเหมือนกันไปดูแบบที่7พวกนี้รอด7รอดไม่คิด6แบบดังนั้นความคิดใน6แบบเกิดขึ้นมาในใจโยมทิ้งไม่ฉันจะไม่หวังผลในทานฉันจะไม่ผูกพันฉันจะไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรืออะไรวางหมดโยมคิดแบบที่7ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตแล้วแต่สำนวนการแปลของแต่ละสำนักพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังหลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามีพระสูตรจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมพระองค์เปลี่ยนจากอาคามีเป็นอนาคามีนิดเดียวเท่านั้นเองดังนั้นอ่านพระสูตรต้องอ่านดีๆละเอียดพระเจ้าละเอียดเปลี่ยนนิดเดียวคำเดียวอนาคามีแปลว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาไม่กลับมาสู่กามภพคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพไม่ต้องมาก้อนนี้แล้วเหลือภพที่เขาเกิดคือรูปภพกับอรูปภพเทวดาเท่านั้นแล้วการเกิดของเขาอีก1ครั้งหลังจากตายจะปรินิพพานอนาคามีนั้นคือคุณสมบัติคือผุดเกิดในที่นั้นจะไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดาจะปรินิพพานในที่นั้นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดาอนาคามีแปลว่าเป็นผู้ไม่ถูกพัดไปผุดเกิดที่ไหนปรินิพพานที่นั่นเป็นภพเดียวที่พระเจ้าและทุกคนในที่นี้ทั่วโลกธาตุไม่เคยไปเกิด
เพราะถ้าใครไปเกิดต้องปรินิพพานที่นั่นดังนั้นพระเจ้าเนี่ยทุกพระองค์จะเสด็จไปเยี่ยมสุทธาวาสซึ่งเป็นชั้นของอนาคามีก่อนปรินิพพานนั้นนี่คือการวางจิตแบบที่7ทีนี้โยมฟังโยมก็ยังวางจิตไม่ถูกวางยังไงเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริหารจิตอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเพราะพอเสพครบครั้งแรกพระสูตรไม่เคยมีใครสอนเราเราก็งงเราก็สืบค้นต่อมันเป็นอนาคามีก็แสดงให้ทานแบบนี้เป็นอริยบุคคลปรากฏไปเจอในโสดาบันพอมองย้อนไปดูพระสูตรเก่าโสดาบันอ้าวมันมีพระโสดาบันหนึ่งนัยยะนี่ที่เป็นเรื่องการให้ทานซึ่งพระเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าประดับจิตเป็นบริหารจิตแต่ใช้คำว่าละความตระหนี่อันเป็นมลทินแล้วเขาเป็นอริยบุคคลดังนั้นนั่นคือท่านขยายความละความตระหนี่นั่นเองทีนี้ละความตระหนี่เราไม่เคยถูกสอนเราก็งงอีกแล้วละตระหนี่ยังไงองค์ก็ขยายความอีกหวงไหมล่ะให้ทานแล้วยังหวงไหมถ้าหวงแสดงว่าตระหนี่ไงเพราะเหตุปัจจัยของตระหนี่คือความหวงกันปรงไล่เพราะมีการแสวงหาเพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหามีการได้ปรงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบโมเมาจับอกจับใจตระหนี่และจะหวงกัน9อาการของจิตมนุษย์มีหมดเพราะนั้นสังเกตคือหวงไหมพระองค์จึงบอกว่าให้แล้วต้องไม่คิดจะเอาคืนและให้ของที่ให้ได้โดยยากอีก2พระสูตรที่ขยายความเรื่องความตระหนี่ดังนั้นทุกคำตอบเนี่ยทุกคำถามจะมีคำตอบหมดแต่จะอยู่ในพระสูตรไหนนั้นหน้าที่เราคือต้องเสพครบให้มากยิ่งอ่านพระสูตรมากยิ่งได้คำตอบมากความสงสัยในชีวิตของโยมเนี่ยจะค่อยๆหมดไปทีละเรื่องด้วยพุทธวจนะคำของตถาคตง่ายมากเลยชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะไม่ต้องไปพึ่งพาดวงดาวตัวเลขเครื่องรางของขลังอะไรหมดไปเลยเรื่องพวกนี้แล้วชีวิตโยมไม่มีพันธนาการอะไรพวกนี้เลยผ่านอะไรที่ไหนก็ไม่ต้องไปคอยไหว้คอยบูชาอะไรเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีเทวดามาบันดาลผีมาบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบันดาลพระพุทธเจ้าบอกนั่นคือมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดเธอกำลังเข้าใจผิดกรรมมันเกิดจากตัวเธอเองที่ทำเนี่ยดีหรือเลวและเลิกดียามดีมงคลดีพระเจ้าก็บอกไว้ไม่ได้เกิดจากอย่างอื่นเกิดจากกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งหากอยากเลิกดีวันนี้ซื้อรถจะออกแล้วไม่ต้องรอเวลา9 นาฬิกา 9 นาทีไม่ต้องถ้าเมาแล้วขับแล้วก็เรียบร้อยแน่ต่อให้ดีขนาดไหนก็ไม่รอดเพราะนั้นมงคลดีพระเจ้าบอกว่าสัตว์เราได้ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้านั้นคือเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นนั้นอยากจะทำอะไรเป็นมงคลตั้งเจตนาเลยสมาทานรักษาศีล 5ครบจบและนั่นคือเลิกดีทุกเวลาได้หมดและคือเลิกดีจริงตามที่พระเจ้าทรงตรัสเห็นไหมชีวิตโยมง่ายขึ้นไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องไปถามใครตัวเองทำได้พึ่งตนเองพระเจ้าบอกให้เราเนี่ยพึ่งตนเองอย่าพึ่งใครพระเจ้าบอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ไม่ให้พึ่งอะไรทั้งสิ้นนอกจากตนเองและธรรมะที่ถูกต้องเห็นนะเราทำได้ไม่ใช่เราทำไม่ได้และต้องเราทำด้วยไม่ใช่คนอื่นทำนะเรื่องกรรมไปแล้วเรื่องบุตรธิดาขวางไหมอะไรไหมไม่ขวางเลิกยามเป็นยังไงคนอื่นจะส่งผลกับเราได้ไหมพระเจ้าบอกไม่ได้ชีวิตง่ายเลยเชิญข้างหลังเชิญโสดาบันประเภทที่3ครับที่เป็นเอกพีชีครับจะมีความแตกต่างจากอนาคามียังไงครับจะนับจากสังโยชน์10วัดจากสังโยชน์10ด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับครับคือโสดาบันประเภทที่3คือเอกพีชีเนี่ยเอกพีชีคือเป็นผู้กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียวมนุษย์สกังภวังค์แล้วจะปรินิพพานเห็นไหมกลับมาเป็นพวกเราอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วยังไงก็ตามตอนตายต้องปรินิพพานพวกนี้เสื่อมไม่ได้
คุ้มไหมคุ้มนะเหลือชาติเดียวสมมุติว่าเราเป็นโสดาบันเอกพีชีวันเนี้ยเราเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งเดียวแล้วจะปรินิพพานคุ้มมากและเร็วด้วยพวกคราวเดียวนะพวกคราวเดียวจะมี1เอกพีชี2สกทาคามีพวกนี้ก็คราวเดียวแต่สกทาคามีจะมาเกิดเป็นเทวดากามภพ6ชั้นพวกเนี้ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงส์ถึงปารนิมอีกพวกหนึ่งคืออนาคามีก็คราวเดียวแต่พวกนี้จะมาอยู่ในเทวดารูปภพกับอรูปภพต่างกันแค่นี้เร็วช้าต่างกันพวกอนาคามีนานที่สุดสกทาคามีรองลงมาโสดาบันเร็วสุดคุณธรรมต่างกันอย่างไรต้องวางความพอใจในสุทธาวาสภพอันนี้อันที่1ถึงจะไม่ขึ้นไปแต่ถ้าพอใจอยากมาเกิดในสุทธาวาสชั้นนี้มีความสุขดีไปแน่นอนนะอันที่2อย่าพอใจกามอันเป็นทิพย์ให้พอใจกามมนุษย์ไว้นั้นถ้ายังพอใจกามมนุษย์เราจะได้มนุษย์แน่นอนเพราะตัวตัณหาเป็นตัวพาไปแต่ถ้าเราวางความพอใจในมนุษย์กามมนุษย์ได้เราจะเริ่มเข้าสู่ความไม่มีกามละเพราะรูปภพเนี่ยพวกนี้ไม่มีกามพวกนี้ไม่มีเพศเทวดากลุ่มนี้ไม่มีเพศเทวดาที่มีเพศจะสุดแค่เทวดากามภพยังมีเพศหญิงเพศชายนอกนั้นไม่มีเพศแล้วนะสัตว์นับว่าเป็นสัตว์เท่านั้นดังนั้นพวกนี้ไม่มีกามละแต่เทวดากามภพ6ชั้นเนี่ยยังมีกามอยู่แต่เป็นทิพพากามมาแปลว่ากามอันเป็นทิพย์ดังนั้นพวกนี้จะวางความพอใจในกามของมนุษย์แต่ยังเหลือกามอันเป็นทิพย์คือพอใจในความคิดตัวกามเป็นทิพย์เนี่ยคือตัวความคิดที่เราปรุงมาพระองค์เรียกว่าสังกัปปราคะแปลว่าความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรานั้นกามที่แท้จริงคือตัวความคิดเพราะนั้นโสดาบันเอกพีชีเท่าที่เราดูแล้วเพราะพระเจ้าเนี่ยยังไม่เจอพระสูตรที่ชี้ไว้ว่าเอกพีชีคุณต้องมีอย่างนี้ไม่เจอแต่เอกพีชีภพสั้นชาติสั้นกว่าใครเขาเพื่อนตัวที่ทำให้ภพชาติสั้นคือสติกับสมาธิ2ตัวนี้ดังนั้นโยมต้องฝึกสติฝึกสมาธิและมีสุตตะตัวสุตตะเป็นตัวปัญญาที่ทำให้เร็วความเร็วนั้นปัญญานี่ถ้ามีปุ๊บดึงอินทรีย์ทั้งหมดอินทรีย์5เนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นเลิศถ้าได้ปัญญาคือสุตตะเข้ามาดึงอินทรีย์ทั้งหมดเข้ามาได้หมดเร็วที่สุดอย่างพายะเนี่ยพอฟังธรรมปุ๊บบรรลุธรรมในที่นั่งอาสนะฟังธรรมเลยปล่อยวางเข้าใจปุ๊บวางเลยเป็นอย่างนี้นะใช้ปัญญาคือสุตตะสติสมาธินี่คือตัวทำให้เราเร็วอยากถามเรื่องอะไรอีกบ้างพระเจ้าเนี่ยตอบไว้ทุกเรื่องในโลกความเห็นคนในโลกเนี่ยมี62แบบพระเจ้าตอบไว้หมดเลยท่านเรียกว่าทิฏฐิ62ความเห็น62แบบของมนุษย์คิดไม่เกินนี้มนุษย์คิดแบบที่1วิธีแก้คือยังไงแบบที่2 3 4ใครมีสุตตะเรื่องทิฏฐิ62เนี่ยแล้วเข้าใจหมดเนี่ยคนนั้นชื่อว่าสำเร็จตำราพิชัยสงครามพระองค์เรียกสุตตะตรงนี้ว่าสังคามวิชัยลบชนะทุกความเห็นหมดในโลกอาตมาเองก็เข้าใจไม่หมดยากมากเช่นพระองค์พูดว่าลมก็ไม่พัดน้ำก็ไม่ไหลสตรีมีครรภ์ก็ไม่คลอดทุกอย่างตั้งอยู่มั่นคงดุจเสานาเรียบเข้าใจไหมไม่เข้าใจอะไรคือลมไม่พัดน้ำไม่ไหลอย่างเงี้ยจะมีแบบเป็นคำพูดที่ยากมากซึ่งเราคิดว่าวันนี้เราเสพครบสุตตะมาขนาดมากแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจทิฏฐิ62เนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆนั้นถ้าเราคิดว่าเรามีสุตตะมากพอเนี่ยเราคงจะเข้าใจทิฏฐิ62เนี่ยได้ครอบคลุมเชิญทางซ้ายอยากจะขอทราบเกี่ยวกับเรื่องของกรรมที่กำหนดชีวิตมนุษย์นะครับอาจารย์ให้อาจารย์ลองยกตัวอย่างว่าทำไมคนเราแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากันรวยจนเกิดมาพิการหรือว่าเกิดมาอายุสั้นบางคนก็อายุยืนเนี่ยกรรมเป็นเครื่องกำหนดชีวิตจริงหรือเปล่าครับแล้วก็ที่ผมทราบมาเหมือนกับทั้งพระอรหันต์บางรูปท่านก็ยังไม่พ้นกรรมก็โดนทำร้ายจนเสียชีวิตก็มีครับสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนี้อันหนึ่งและทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น
ถ้าพูดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น เช่นเราฆ่าคนนี้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องถูกคนนี้มาฆ่า เราฆ่าสัตว์ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกสัตว์นั้นมาฆ่าเรา คนที่ฆ่าสัตว์ผลของกรรมคืออายุสั้นทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยนี่เรียกว่าผลของกรรมคุณทำอย่างนี้จะได้รับผลอันนี้ผลของกรรมแบบนี้พระเจ้าไม่ให้เข้าไปคิดเป็นวิบากของกรรมวิบากของกรรมเนี่ยแบ่งเป็น2ระดับระดับของการกระทำพระเจ้าบอกอย่าคิดเป็นหนึ่งในอจินไตยตถาคตเท่านั้นที่ทราบนอกนั้นไม่มีใครทราบดังนั้นใครที่เที่ยวพยากรณ์ว่าเนี่ยคนนี้ไปทำกรรมเพราะเหตุนั้นมาเนี่ยไม่จริงพระเจ้าเท่านั้นที่ทราบจริงที่เหลืออนิจจังหมดดังนั้นวิบากสิ่งที่เป็นอจินไตย4อย่างหนึ่งวิสัยของพระพุทธเจ้าวิบากของกรรมวิสัยของพระเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลก4เรื่องนี้ไม่ควรคิดมีส่วนแห่งความวิปลาสใครคิด4เรื่องนี้จะวิปลาสวิบากของกรรมเนี่ยพระเจ้าจะบัญญัติเอาไว้เช่นโยมถามว่าแล้วคนพิการมาจากอะไรพระเจ้าก็จะมีบอกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของนักการพนันที่คาดไม่ถึงคือไปเกิดในนรกและหลังจากพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นคนพิการเศษกรรมยังมีอยู่ตระกูลต่ำคนพิการคนยากจนนี่คือเศษกรรมตัวการพนันเนี่ยไม่ได้เป็นตัวทำให้ไปนรกแต่พระเจ้าบอกว่าเพราะเล่นการพนันแล้วเมื่อมีเหตุเริ่มเสียพอเสียปุ๊บเนี่ยจะเริ่มประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตตัวนี้แหละเป็นตัวทำให้เขาไปนรกนี่คือพระองค์จึงเรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึงคือต้องไปเกิดในนรกเพราะประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจหรือพระองค์ก็จะเป็นคนบอกว่าการที่ได้ลักษณะของมหาบุรุษ32ประการเพราะไปทำกรรมอะไรมาอย่างเช่นคนเนี่ยได้ตางามดุจตาวัวเพราะเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาแช่มชื่นด้วยกรรมนี้คนเนี้ยเกิดในชาติใดๆจะมีตางามดุจตาวัวในตาสีเขียวเข้มบาลีใช้คำว่าอภินีลังนีลังแปลว่าสีเขียวอภิคืออย่างยิ่งเขียวอย่างยิ่งซึ่งเราไปเสิร์ชข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยในตาของมนุษย์ที่หายากที่สุดคือสีน้ำเงินดังนั้นเขียวเข้มก็คือประมาณน้ำเงินพระไตรปิฎกฝรั่งจะใช้คำว่า deep blue eye ก็คือตาสีน้ำเงินจะเป็นในตาที่หายากที่สุดนี่คือสีของในตาที่เป็นมหาบุรุษแล้วก็ถ้าผิวพรรณงามล่ะพระองค์จึงบอกว่านัยยะหนึ่งบอกว่าเป็นผู้ที่ชอบถามธรรมะเมื่อเจอสมณพราหมณ์แล้วจะถามว่าอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลทำอะไรมีโทษทำอะไรไม่มีโทษทำให้เขาเกิดปัญญามุมที่2คือผิวพรรณงามผิวเนื้อละเอียดสีผิวดุจทองส่วนอีกอันหนึ่งการเป็นคนรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักเนี่ยเพราะเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ครั้นตายแล้วพวกนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์บอกไว้ก็คือเขาจะต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏพวกเนี้ยจะมีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักลักษณะจะดีผิวพรรณจะดีนี่คือกรรมที่เขาจะได้อยากเกิดในตระกูลสูงพระเจ้าบอกว่าให้ละความตระหนี่อันเป็นมลทินอานิสงส์5ประการที่สมณะเข้าสู่บ้านเรือนของผู้ใดที่ผู้นั้นจะได้ 1. การมีจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ดังนั้นเวลานิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมไม่ต้องทำอะไรทำแค่5 อย่าง 1. ทำจิตเลื่อมใส 2. ลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะลุกลับกราบไหว้แล้วให้ที่นั่งท่านนี้เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ย
จะได้สิ่งที่ตอบแทนมาคือตระกูลสูงยิ่งเป็นผู้มีศักดาใหญ่ในอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกเป็นผู้มีศักดาใหญ่อันที่สามต่อมาคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทินในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่เมื่อละความตระหนี่แล้วจะจำแนกแจกทานตามสติกำลังนี้เป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ข้อสุดท้ายคือการได้ฟังธรรมะในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่คนคนหนึ่งจะมีปัญญาได้ยังไงนี่คือหนึ่งในเหตุผลอื่นมีอะไรอีกละนิวรณ์ห้าอกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียนคนนี้จะมีปัญญานั่นคือนั่งสมาธินั่นเองอยู่กับลมหายใจแค่นี้ปัญญามาละนัยยะอีกอันหนึ่งคือเห็นอริยสัจสี่เห็นการเกิดการดับอริยสัจสี่ตัวสำคัญคือเกิดกับดับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีเกิดและมีดับไม่มีอะไรถาวรถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่ามีปัญญานี่คือปัญญาสูงสุดเพราะเป็นปัญญาเครื่องชำระกิเลสทำให้เราพ้นจากความแก่เจ็บตายได้มีประเด็นอื่นไหมครับอยากสอบถามพระอาจารย์นะครับทุกคนต้องการจะไปถึงขั้นที่ว่าปรินิพพานใช่ไหมครับถ้าผมอยากรู้ว่าถ้าเราไปถึงจุดนั้นแล้วครับมันคืออะไรแล้วมันเป็นอย่างไรครับใช่ครับต้องไปดูในผังนี้เป้าหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เรากลับไปสู่สิ่งนี้คืออสังขตาธาตุคือธาตุแปลว่าธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้อสังขตาธาตุเนี่ยอีกชื่อหนึ่งของมันคือนิพพานธาตุยาธาตุที่ดับเย็นก็คือนิพพานธาตุหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอมตะแปลว่าไม่ตายคุณสมบัติของธาตุนี้มี3อย่างณอุปปาโทปัญญายติแปลว่าไม่ปรากฏมีการเกิดณแปลว่าไม่อุปปาโทแปลว่าเกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏไม่เกิดปรากฏก็คือไม่มีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมอันที่3ณทิตสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยมันไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันเป็นภาวะหนึ่งเดียวที่นิ่งสนิทแต่รู้ทุกเรื่องและสภาวะตัวนี้คือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนมีสภาวะนี้แต่นั้นการได้นิพพานไม่ใช่ไปได้อะไรมาไม่ได้อะไรใหม่มาแต่เป็นการกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมของตัวเองที่เป็นธาตุที่ไม่ตายแต่เรามาหลงยึดธรรมธาตุที่ตายคือหลงยึดสังคตาธาตุตัวนี้สังคตาธาตุตัวนี้คืออันเดียวกันกับขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณนี่อันเดียวกันกับสังคตาธาตุและอันเดียวกันกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่มีการเกิดสิ่งที่เกิดสิ่งที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงอันเดียวกันพระองค์ยืนยันว่าอัตถินี้แปลว่ามีหรือมีอยู่ดังนั้นพระองค์ก็ยืนยันโดยนัยยะตรงข้ามว่ามีอยู่เหมือนกันนะอชาตังคือไม่เกิดอภูตังแปลว่าไม่เป็นอากตังคือไม่ถูกอะไรทำอสังขตังคือไม่ถูกอะไรปรุงยืนยันว่ามีเหมือนกันธาตุนี้มีธาตุที่ไม่เกิดเนี่ยมีและธาตุที่เกิดก็มีแต่นั้นระบบใหญ่ๆมี2ระบบคือธาตุที่เกิดกับไม่เกิดแค่นั้นเองวันนี้เรากำลังเวียนอยู่ในธาตุที่เกิดธาตุที่เกิดเนี่ยมี5ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและมี3คติ3ภพคือกามภพรูปภพอรูปภพหรือแบ่งเป็นคติ5ก็คือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาสัตว์กำลังเวียนเกิดเวียนตายใน5คตินี้นี่คือภาพรวมทั้งหมดดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงให้สลัดคืนธาตุที่เกิดที่ตายแล้วให้กลับมาสู่ธาตุเดิมของเราทุกคนซึ่งเป็นธาตุที่ไม่ตายแต่ทำไมไปหลงตรงนั้นล่ะเพราะอวิชชาความไม่รู้ก็เลยหลงเมื่อหายหลงเมื่อใดอวิชชาจางคลายและหมดไปเมื่อใดหายหลงก็กลับมาสู่สภาพเดิมคือได้นิพพานพระองค์จะเปรียบเหมือนอะไรพระองค์เปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆ
ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายพระองค์เปรียบขันธ์ห้าเนี่ยเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินตราบใดที่กุมารกุมารีเนี่ยยังมีฉันทะพอใจราคะกำหนัดนันทิแปลว่าเพลินตัณหาคือความอยากในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเขาย่อมอาลัยเวลาโยมเล่นปั้นดินปั้นทรายเนี่ยขณะกำลังเล่นสนุกอยู่เนี่ยมีใครมาเตะให้พังเนี่ยโมโหไหมโมโหเห็นไหมเราจะเสียดายเราจะอาลัยพระองค์บอกว่าแต่เมื่อใดที่ฉันทะราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้วกุมารกุมารีน้อยๆนั้นย่อมไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเขาย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขาเห็นนะไม่ต้องใครพังหรอกตัวเองพังเองเลยพระองค์ก็บอกว่าเธอจงทำลายขันธ์ห้าเนี่ยให้ถูกวิธีจงขจัดขันธ์ห้าให้ถูกวิธีเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพานทำยังไงก็ได้ให้ความอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันหมดเธอก็จะอิสระเพราะถึงจะไม่หมดยังไง100 กว่าปีก็หมดอยู่ดีเราจะยึดว่าลูกเป็นเราขนาดไหนก็ตามโยมก็อยู่ได้แค่100 กว่าปียังไงก็ต้องทิ้งดังนั้นเราก็เพิ่มคุณธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆมันก็จะไปอยู่ในฆราวาสชั้นเลิศข้อที่4คือ1คือโยมหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดแล้วโยมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำโยมแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญข้อที่4คือพระองค์บอกว่าไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโยมมีรถมีบ้านมีของดีมีลาภยศสรรเสริญมีได้แต่อย่าติดมันแค่นั้นเองโยมอยู่กับมันได้บริโภคสิ่งเหล่านั้นได้นี่คือฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกพระองค์เปรียบเหมือนเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงเมื่อนายพรานมาเข้ามาถึงก็กระโดดออกจากบ่วงเพราะโยมมีองค์ความรู้มีการฝึกฝนตนเองเป็นระยะใช่ไหมนั้นเมื่อความตายมาถึงความแก่ความเจ็บความตายมาถึงโยมก็ไม่ทุกข์เพราะโยมมีสรณะและมีที่พึ่งรู้ที่ไปของตัวเองละโยมก็ไม่เดือดร้อนในชีวิตสิ่งของจะเสียไปจะอะไรไปโยมก็เป็นธรรมดามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศยศจะหมดไปก็ไม่เดือดร้อนลาภจะหมดไปก็ไม่เดือดร้อนโยมก็จิตโยมก็เป็นกลางๆเห็นไหมความทุกข์โยมก็น้อยลงเห็นไหมคนจนก็ทุกข์คนรวยก็ทุกข์พระเจ้าจักรพรรดิก็ทุกข์ท้าวสักกะก็ทุกข์นะเทวดาทุกข์หมดการเกิดเป็นทุกข์หมดเลยไม่ว่าจะเทวดาชั้นไหนมีทุกข์หมดเลยทุกข์คนละแบบแค่นั้นเองถ้าเทวดาไม่ทุกข์ทำไมก่อนตายเทวดาจะปรารถนามาเป็นมนุษย์ทราบไหมว่ามนุษย์เป็นสุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ไอ้มนุษย์อยากไปเกิดเป็นเทวดาไอ้เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันดีกันคนละอย่างไงพอตัวเองไปเป็นเทวดาจริงๆแล้วโอ้โหทุกข์เว้ยไม่ไหวแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าเนี่ยนั้นก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนา3อย่าง1ขอให้ไปสู่สุคติ2ขอให้ได้ลาภ3ลาภที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไปอย่าให้เสื่อมจากลาภที่ได้แล้วภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือสุคติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะพระพุทธเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนในการไปสู่สุคติของเทวดานี่นั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการ5อย่างเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาผิวพรรณจะเศร้าหมองเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาทของตนไอเทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่ละมันมีอาการ5แล้วก็จะเข้ามาปลอบใจว่าขอให้ท่านไปสู่สุคตินะขอให้ท่านได้ลาภนะขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนะภิกขุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่าอะไรคือสุคติคือมนุษย์อะไรคือการได้ลาภพระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภดังนั้นถ้าโยมไม่เคยได้ยินได้ฟังพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาเนี่ยนั่นคือโยมยังไม่มีลาภเลยจัดเป็นคนตาบอดหรือตาบอด1ข้างเพราะโยมอาจจะได้1ข้างคือ
ได้โภคทรัพย์ในมนุษย์แต่โยมจะไม่ได้อริยทรัพย์เรียกว่ายังตาบอดหนึ่งข้างแต่ถ้าโยมได้ทรัพย์ของมนุษย์ด้วยได้ทรัพย์ของผู้เจ้าด้วยเรียกว่าโยมเป็นผู้มีจักขุดีตาดีสองข้างนี่ผู้เจ้าจะเปรียบเทียบไว้ดังนั้นการได้ศรัทธาในคำสอนตถาคตเนี่ยชื่อว่าโยมได้ลาภและเป็นลาภที่ไม่มีใครแย่งได้ด้วยข้อที่สามคืออะไรภิกขุถามพระพุทธเจ้าการไม่เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วคือการที่จะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกจากพระพุทธเจ้าได้เรามาเกิดบนโลกเนี่ยเดี๋ยวคนกันแนะนำไอ้นี่แนะนำอันโน้นแนะนำอันนี้ให้เราเขวจากพระพุทธเจ้าให้เราไปวิ่งบูชาโน่นบูชานี้วุ่นวายไปหมดเลยนิยมโดนดึงไปละใช่ไหมแต่ถ้าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวไม่สนใจไม่มีใครดึงไปได้ศรัทธาของโยมไม่หวั่นไหวโยมก็กำลังเข้าสู่ความเป็นโสดาบันเพราะโสดาบันอย่างน้อยมีคุณสมบัติ3อย่างละและถ้าโยมเพิ่มศีล5อีกข้อหนึ่งโยมก็เป็นโสตาปัตติผลพยากรณ์ตัวเองได้เลยเห็นไหมนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เทวดาเขาปรารถนาแต่นั้นมนุษย์เทวดานี่พอกันนะพอกันแลกกันไปแลกกันมาถือว่าเป็นสุคติทั้งคู่มีดีกันคนละอย่างดีของมนุษย์3อย่างที่เทวดาอยากได้คืออะไร1เป็นผู้มีสติ2มีความกล้าหาญ3มีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเทวดาเนี่ยสปีดไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ยสปีดในการประพฤติปฏิบัติได้เร่งความเพียรได้จนถึงอรหันต์ได้ทั้งหมดอยู่ที่เราจะใช้หรือเปล่าแต่เท่ากับเราเนี่ยเกิดอยู่ในภพที่มีศักยภาพที่จะเป็นอรหันต์ได้วิธีในการเป็นอรหันต์แบบง่ายๆเลยพระเจ้าบอกว่าทำยังไงไม่ให้อกุศลมีในใจแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสบุคคลนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบันแน่นอนโยมทำยังไงก็ได้วิธีทำก็คืออยู่กับลมจิตอยู่กับกายเรื่อยๆคิดเรื่องกุศลคิดอะไรก็ตามอย่าคิดอกุศลถ้าไม่มีอกุศลเลยแม้ชั่วเสี้ยววินาทีคือพระองค์ใช้คำว่าแม้เท่าปลายขนทรายเนี่ยคือขนสัตว์ไปแตะนิดนึงเนี่ยคนเนี้ยยังไงก็ปรินิพพานในปัจจุบันเห็นไหมเหลือความเพียรอย่างเดียวแล้วโยมรู้เทคนิคอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกไว้แล้วก็เหลือความเพียรแล้วก็อยู่กับลมเรื่อยๆอยู่กับลมอยู่กับลมอยู่กับลมวันหนึ่ง24 ชั่วโมงโยมอยู่กับลม1 ชั่วโมงอกุศลหายไป1 ชั่วโมงเหลือ23พอโยมทำมา5อกุศลหดไปพอโยมทำ23 ชั่วโมงอกุศลเหลือแค่1 ชั่วโมงใช่ไหมนี่พอหมดเกลี้ยงปรินิพพานแน่นอนไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเห็นนะก็ฝึกอยู่กับลมหายใจแค่นั้นมรรคผลได้แน่นอนเราเข้าใจนะนั้นทุกสิ่งเนี่ยที่บอกมาเนี่ยเป็นพระสูตรหมดเลยมันไม่มีข้อผิดไงโยมมันไม่ใช่คำพูดของอาจารย์โน้นอาจารย์นี้อาจารย์นี้ที่เรายังต้องเคลือบแคลงมานั่งคิดใช่หรือเปล่าอะไรแต่นี่คือพุทธวจนะประเด็นอื่นมีไหมเชิญเนี่ยกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คือจริงๆฟังพระอาจารย์เนี้ยก็ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากแต่ว่าตอนที่ปฏิบัตินั่งแค่อยู่กับลมเนี่ยบางทีสมมติว่านั่งอยู่ชั่วโมงนึงเนี่ยอกุศลมันก็อาจจะเต็มชั่วโมงก็ได้ค่ะพระอาจารย์แล้วก็เหมือนตอนที่ฟังพระอาจารย์เทศนาธรรมตอนต้นชั่วโมงเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเนี่ยแค่อารมณ์ของจิตเนี่ยมันเป็นอกุศลเนี่ยมีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราสร้างภพสร้างชาติไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติภาวนาอยู่เนี่ยเวลาที่เราบางทีเนี่ยเราก็รู้ตัวเร็วนะคะพระอาจารย์บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ตัวเร็วขนาดนั้นจิตเนี่ยมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดอารมณ์บ้างอาจจะเป็นเบื่อไม่พอใจดันไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรพวกนี้เท่ากับว่าตอนที่เราปฏิบัติธรรมใน1 ชั่วโมงนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการที่เราก็เข้าไปสร้างภพสร้างชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วการที่เรามีกำลังของสมาธิเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวในการที่เราแค่รู้ตัวขึ้นมาแล้วตัดเรื่องตรงนั้นไปเนี่ยตรงนั้นกุศลก็เกิดใช่ไหมคะสุดยอดกุศลแล้วแต่ว่าซึ่งพระเจ้าบอกแค่ลัดนิ้วมือก็สุดยอดละเพียงแต่ว่าเราก็คือแค่ต้องใช้ความเพียรในการที่จะฝึกว่าอย่างสมมติว่า1 ชั่วโมงเนี่ยในขณะที่ปฏิบัติ
เรารู้ตัวแล้วว่าถ้าเราเทียบกันเลยเนี่ย การที่เราจะรู้เนื้อรู้ตัวจริง ๆ เนี่ย มันน้อยมากเทียบกับอกุศลที่มันเกิดขึ้น ถูกต้องเป็นทุกคนคนที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้มาก่อน ไม่ต้องกังวล พระอรหันต์มาจากปุถุชนคนเลวนี่แหละ ซึ่งพระเจ้าบอกทุกคนเลยในโลกเนี้ยทั้งเทวดาอะไรเนี่ยเคยเป็นฆาตกรมาแล้วทั้งหมดเคยฆ่าคนมาแล้วพระเจ้าบอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้านแล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอบ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเธอน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยน้ำในมหาสมุทรมากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเก็บสะสมชาติที่เราเป็นโจรเนี่ยแล้วถูกจับได้แล้วถูกฆ่าตัดคอเนี่ยโอ้โหสังสารวัฏเนี่ยยาวไกลพระเจ้าบอกทุกคนเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้านแล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอเลือดที่ไหลออกจากคอเธอสมัยเป็นโจรปล้นชาวบ้านน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยไล่ไปเรื่องการผิดศีลห้าทีละก้อนอย่างเงี้ยนั้นพวกเรามีดีมีเลวทั้งสองก้อนเรียกอกุศลมูลและกุศลมูลตลอดสังสารวัฏดีเลวใน100 ปีที่เราทำชาติเนี้ยแค่เศษเสี้ยวส่งผลอะไรไม่ได้มากเว้นแต่เป็นดีเลวที่เป็นกรรมหนักเช่นถ้าทำเลวอนันตริกรรมอันเนี้ยกุศลมูลล้มไปรับตรงนี้ก่อนแต่ถ้าทำกรรมดีที่เป็นคุณธรรมอริยบุคคลอกุศลมูลล้มปณิพพานก่อนนั้นมันอยู่ที่น้ำหนักด้วยดีเลวเนี่ยพระเจ้าจะเป็นคนเปรียบเทียบน้ำหนักให้ทั้งหมดดังนั้นอยู่ที่เราเนี่ยมีสุตตะเลือกไหมนั้นเราต้องเลือกและเราจริงๆไม่ต้องกังวลเลยเรื่องพวกนี้พระพุทธเจ้าก็เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแสดงว่าจิตพระพุทธเจ้าก็ฟุ้งแต่ท่านไม่ไปเป็นจิตซะเองเพราะท่านเป็นคนที่ดูจิตและจิตไม่ใช่ของเรานั้นถ้าโยมเปลี่ยนมุมเป็นปัญญาพลิกนิดเดียวว่าเฮ้ยจิตไม่ใช่ของเรามันฟุ้งก็ฟุ้งสิมันอกุศลก็อกุศลเราไม่ได้คิดแต่เพราะกรรมในอดีตมันทำให้เราเป็นอย่างนั้นเราก็ปล่อยวางแล้วเราก็กลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิมนั่นคือสิ่งที่เราทำได้แต่ตรงนั้นคือสิ่งที่ไม่ใช่เรามันทำไงเพราะเรากำลังปฏิเสธว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรานั้นจริงๆไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครรับกรรมกรรมมีเพราะเรายึดถ้าเราไม่ยึดกรรมไม่มีระบบของกรรมมีเพราะสัตว์ยึดถ้าสัตว์ปล่อยวางระบบของกรรมก็เป็นระบบของกรรมเพราะระบบของกรรมไม่ใช่ของใครกรรมไม่ใช่ของใครกรรมเป็นท่าตามธรรมชาติถ้าเข้าใจให้ถูกกรรมไม่มีเห็นไหมการหลุดออกจากกรรมเนี่ยเป็นการเดินออกจากวงจรของกรรมไม่ใช่วนอยู่ในกรรมถ้าวนอยู่ในกรรมมันไปแก้อะไรเนี่ยไม่พ้นไม่หมดดังนั้นถ้าไม่รู้จักมรรคมีองค์8ไม่มีทางพ้นระบบของกรรมไปได้เหมือนเงาเลยตามตัวไปตลอดเลยเนี่ยแบบนี้ใช่เรียกว่าการวางอุเบกขาด้วยไหมคะพระอาจารย์ถูกต้องก่อนจะหลุดเนี่ยต้องวางอุเบกขาก่อนอุเบกขาจะเป็นตัวทำให้โยมเนี่ยวางสุขกับทุกข์ได้นั้นถ้าโยมไม่อยู่อุเบกขาโยมจะวางสุขกับทุกข์ไม่ได้แต่อุเบกขาก็ไม่ใช่นิพพานเมื่อโยมวางอุเบกขาได้แล้วโยมเก่งมาระดับหนึ่งแล้วต่อไปโยมต้องเห็นอุเบกขาเกิดดับอุเบกขาก็ไม่เที่ยงมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอันเนี้ยปรินิพพานอุเบกขาเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ยึดไม่ได้การไม่ยึดอุเบกขาคือเห็นความเสื่อมของมันเห็นความจางคลายและความดับแต่ต้องอยู่กับมันพระอรหันต์ก็ต้องอยู่กับอุเบกขาพระเจ้าเองก็ต้องอยู่กับอุเบกขาแต่ท่านไม่ยึดหลักการมีแค่นั้นนะคิดว่าคงได้ความรู้กันพอสมควรนะสุดท้ายนี้ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิและมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสาธุ